เราจะต้องมีปีติปราโมทย์หรือความสดชื่นในขณะที่จะมีสมาธิสำหรับนึกหรือกล่าวอะไรอาตมาขอถือโอกาสบรรยายแนวหรือลำดับของการรู้แจ้งเห็นจริงว่าจะเกิดขึ้นได้อย่างไรไปเสียเลยครั้งแรกที่สุด อาตมาได้บอกว่าพุทธศาสนาคือวิชาหรือวิธีปฏิบัติเพื่อให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรถัดมาก็บอกให้รู้ว่าไอ้ที่ว่าอะไรเป็นอะไรนั้นคือมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาและบอกให้รู้ว่าสัตว์หลงไปในสิ่งที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาได้ก็เพราะอำนาจของอุปาทานจึงได้ติดแน่นอยู่ในสิ่งเหล่านั้นแล้วบอกให้ทราบต่อไปว่าไตรสิกขาเป็นวิธีปฏิบัติสำหรับจะให้ตัดอุปาทานได้และบอกให้ทราบในที่สุดว่าขันธ์ทั้งห้าหรือส่วนห้าส่วนที่ประกอบกันขึ้นเป็นโลกนี่เองเป็นที่ตั้งที่เกาะของอุปาทานเพราะฉะนั้นเราจะต้องศึกษาให้รู้จักตัวขันธ์ห้าหรือโลกทั้งสิ้นนี้ให้ถูกต้องตามที่เป็นจริงจึงจะเกิดความรู้แจ้งแทงตลอดที่เป็นญาณทัศนะทำการปล่อยวางหลุดพ้นได้โดยหลักปฏิบัติทั่วๆไปท่านมีวิธีปฏิบัติอย่างที่ได้เคยกล่าวมาแล้วเป็นศีลคือปรับปรุงในเรื่องกายวาจาให้ดีแล้วก็ดำเนินสมาธิคือรวมกำลังใจและปรับปรุงให้เหมาะสมที่จะทำการงานทางจิตต่อจากนั้นก็ดำเนินการพิจารณาที่เป็นตัวปัญญาและอาตมายังได้บอกให้ทราบเป็นพิเศษอีกว่าเรายังมีโชคดีที่ว่าปัญหาต่างๆที่เข้าไปสะสมอยู่ในใจของเรานั่นเมื่อมากเข้าพร้อมโดยการศึกษาถึงวันดีคืนดีโอกาสหนึ่งคำตอบจะออกมาเองได้ในขณะที่จิตเป็นสมาธิหรือขณะที่จิตมีลักษณะอย่างที่เรียกว่ากัมมนิโยคือควรแก่การงานทางจิตในบัดนี้อาตมาอยากจะบอกให้ทราบต่อไปถึงข้อที่ว่าการที่จิตเป็นสมาธินั้นไม่ได้หมายความว่าจะต้องมีการกระทำตามแบบตามพิธีรีตองหรือที่เป็นเทคนิคต่างๆนั่นโดยตรงอย่างเดียวก็หาไม่โดยที่แท้แล้วสมาธิอาจจะมีได้โดยทางตรงตามธรรมชาติซึ่งปราศจากเทคนิคใดๆที่มนุษย์กำหนดขึ้นอีกส่วนหนึ่งดังที่ได้อธิบายมาบ้างแล้วตามสมควรในคราวก่อนๆฉะนั้นเราจึงได้สมาธิที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติอย่างหนึ่งและสมาธิที่เกิดมาจากการปฏิบัติบำเพ็ญตามวิธีที่เป็นเทคนิคโดยเฉพาะนั้นก็อีกอย่างหนึ่งในกรณีที่เราประสงค์นั่นมันมีผลอย่างเดียวกันคือเมื่อเป็นสมาธิแล้วก็นำไปใช้พิจารณาหรือว่าการพิจารณาจะดำเนินไปได้โดยง่ายโดยตัวมันเองดังนี้ก็ได้แต่มีข้อควรสังเกตอย่างหนึ่งว่าสมาธิที่เกิดตามธรรมชาตินั้นมักจะพอเหมาะพอสมแก่กำลังของปัญญาที่จะทำการพิจารณาส่วนสมาธิที่เกิดตามวิธีของการบำเพ็ญเป็นเทคนิคโดยเฉพาะนั้นมักจะเป็นสมาธิที่มากเกินไปหมายความว่าเหลือใช้และยังเป็นเหตุให้คนหลงติดชะงักพอใจแต่เพียงแค่สมาธินั่นก็ได้เพราะว่าในขณะที่จิตเป็นสมาธิเต็มที่นั้นย่อมเป็นความสุขชนิดหนึ่งเป็นความสบายชนิดหนึ่งซึ่งทำให้เกิดความพอใจจนถึงกับหลงติดหรือหลงเหมาเอาเป็นมรรคเป็นผลไปเสียเลยก็ได้โดยเหตุนี้สมาธิที่เป็นไปตามธรรมชาติที่พอเหมาะสมกับการใช้พิจารณานั้นจึงไม่เสียหลายไม่เสียเปรียบอะไรกันกับสมาธิตามแบบวิธีเทคนิคนักถ้ารู้จักประคับประคองทำให้เกิดให้มีและให้เป็นไปด้วยดีจริงๆข้อความ ต่างๆในพระไตรปิฎกเองมีเล่าถึงเรื่องแต่การบรรลุมรรคผล
ทุกชั้นตามวิธีธรรมชาติในที่เฉพาะพระพักของพระผู้มีพระภาคเจ้าเองหรือในที่ต่อหน้าผู้สั่งสอนคนอื่นๆก็มีโดยไม่ได้เข้าไปป่านั่งตั้งความเพียรอย่างมีพิธีรีตองกำหนดอะไรต่างๆตามวิธีเทคนิคอย่างในคัมภีร์ที่แต่งใหม่ๆชั้นหลังเหล่านั้นเลยโดยเฉพาะในกรณีแห่งการบรรลุมรรคผลของภิกษุปัญจวัคคีย์หรือชดิลพันรูปด้วยการฟังอนัตตลักษณสูตรและอาทิตตปริยายสูตรด้วยแล้วจะยิ่งเห็นว่าไม่มีการพยายามตามทางเทคนิคใดๆเลยเป็นการเห็นแจ้งแทงตลอดตามวิธีของธรรมชาติแท้ๆอันนี้ เป็นตัวอย่างที่ทำให้เราเข้าใจได้ดีหรือเป็นเหตุผลได้ดีว่าสมาธิตามธรรมชาตินั้นย่อมมีรวมอยู่ในความพยายามเพื่อจะเข้าใจแจ่มแจ้งและต้องมี อยู่ในขณะที่มีความเห็นอันแจ่มแจ้งติดแนบแน่นอยู่ในตัวอย่างไม่แยกจากกันได้ และเป็นไปได้เองตามธรรมชาติในทำนองเดียวกันกับตัวอย่างที่ว่าพอเราตั้งใจคิดเลขลงไปเท่านั้นจิตมันก็เป็นสมาธิเองหรือว่าพอเราจับปืนขึ้นจะยิงไปเป็นต้นจิตก็เป็นสมาธิที่จะบังคับให้แน่วแน่ขึ้นมาเองในเวลาเล็งและเป็นไปตามธรรมชาติในตัวมันเองชั้นใดก็ชั้นนั้นแม้ในกรณีที่ท่านทั้งหลายนั่งฟังอาตมาบรรยายอยู่ที่นี่ถ้าท่านเข้าใจคำบรรยายหรือถึงกับพิจารณาตามไปอย่างแน่วแน่ตามคำบรรยายนั้นก็ย่อมแสดงว่ามีสมาธิพร้อมอยู่ในนั้นนี่แหละเป็นหลักของสมาธิที่เป็นไปเองตามธรรมชาติซึ่งตามปกติถูกมองข้ามไปเสียเพราะมีลักษณะดูมันไม่ค่อยจะขลังดูมันไม่ค่อยจะศักดิ์สิทธิ์ มันไม่ค่อยจะเป็นปาฏิหาริย์หรือไม่ค่อยจะเป็นที่น่าอัศจรรย์อะไรแต่โดยที่แท้แล้วคนเรารอดตัวกันมาได้เป็นส่วนใหญ่หรือส่วนมากก็โดยอำนาจสมาธิตามธรรมชาตินี่เองแม้การบรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์ต่างๆชนิดในที่เฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้าหรือในที่อื่นๆอีกมากก็โดยอาศัยสมาธิตามธรรมชาติทำนองนี้เพราะฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลายอย่าได้มีความประมาทในเรื่องของสมาธิที่เป็นไปตามธรรมชาติทำนองนี้เลยมันเป็นเรื่องที่เราอาจจะได้ก่อนหรือทำได้ก่อนหรือได้อยู่แล้วเป็นส่วนมากควรจะประคับประคองมันให้ถูกวิธีให้มันเป็นไปด้วยดีถึงที่สุดก็จะมีผลเท่ากันเหมือนกับผู้ที่บรรลุพระอรหันต์ไปแล้วเป็นส่วนมากไม่เคยรู้จักนั่งทำสมาธิแบบเทคนิคใหม่ๆต่างๆเหล่านี้เลยแม้แต่หน่อยเดียวทีนี้เราก็มาถึงความลับของธรรมชาติที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ในลำดับแห่งความรู้สึกต่างๆภายในใจจนกระทั่งเกิดการเห็นแจ่มแจ้งตามที่เป็นจริงต่อโลกหรือต่อขันธ์ทั้งห้านั่นขอให้ดูลำดับขอให้ดูคำเป็นลำดับและคำแรกที่อาตมาเขียนในกระดานดำได้แก่คำว่าปราโมทย์และปีติคำว่าปราโมทย์หรือปีตินี่มีความหมายอย่างเดียวกันกับในภาษาไทยเราคือหมายถึงความชุ่มชื่นใจหรือความอิ่มใจสิ่งนี้ต้องการเป็นข้อแรกเป็นสิ่งแรกเป็นอันดับแรกในพระบาลีมากแห่งด้วยกันที่ค้นพบก็พบอย่างนี้ปีติปราโมทย์ในที่นี้หมายถึงปีติปราโมทย์ในทางธรรมหรือที่ประกอบอยู่ด้วยธรรมโชคดีอยู่หน่อยหนึ่งว่าคำว่าปราโมทย์หรือปีตินี่เราไม่เคยเอาไปใช้กันในทางที่เป็นเรื่องของกามารมณ์เลยคงใช้แต่ในเรื่องปกติธรรมดาเป็นอย่างน้อยหรือถ้าถูกตรงตามความหมายของคำนี้มาแต่ดั้งแต่เดิมแล้วก็ต้องให้ปีติปราโมทย์เป็นสิ่งที่เกิดมาตามทางธรรมคือเกิดจากการทำความดีอย่างใดอย่างหนึ่ง
เกิดมาจากการเคารพนับถือตัวเองโดยเฉพาะว่าตัวเองได้เป็นผู้ทำความดีหรือการที่บุคคลมีความบริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่ในตัวด้วยการไม่เคยทำความชั่วและกำลังกระทำความดีเป็นที่พออกพอใจของตัวจนถึงกับตัวเองก็ยกมือไหว้ตัวเองได้หรือมีความคิดว่าหน้าไหว้อยู่ดังนี้แล้วสิ่งที่เรียกว่าปีติปราโมทย์นั้นก็ต้องเป็นสิ่งที่จักมีและมีอยู่ในนั้นแล้วอย่างที่จะหลีกเลี่ยงไม่ได้การที่เราทำความดีอย่างใดอย่างหนึ่งแม้ที่สุดแต่การให้ทานการเผื่อแผ่ซึ่งถือกันว่าเป็นการกุศลขั้นต้นๆก็เป็นการทำให้เกิดปีติและปราโมทย์นี้ได้ถ้าสูงขึ้นไปถึงชั้นศีลการมีศีลคือมีความประพฤติทางกายวาจาไม่มีที่ด่างพร้อยเกิดความเคารพนับถือตัวเองได้ปีติปราโมทย์ก็มากขึ้นถ้าหากว่าไปถึงขั้นสมาธิจะเห็นได้ว่าในองค์ของสมาธิในอันดับแรกที่เรียกว่าปฐมฌานนั้นมีปีติอยู่องค์หนึ่งด้วยโดยแน่นอนไม่ต้องสงสัยแต่เราไม่พูดถึงสมาธิที่เป็นฌานหรืออะไรทำนองนั้นซึ่งเป็นเรื่องเทคนิคเราจะพูดกันถึงเรื่องสมาธิตามธรรมชาติต่อไปขอให้ย้อนมาพิจารณากันให้มากถึงความปีติปราโมทย์ทุกชนิดที่อาจจะเกิดตามธรรมชาตินับตั้งแต่เราไปนั่งเล่นในที่สงัดอากาศดีวิวดีสิ่งแวดล้อมต่างๆดีจนมีความชุ่มชื่นใจอย่างนี้เรียกว่าเป็นลักษณะอย่างหนึ่งของปีติหรือปราโมทย์ในที่นี้ด้วยเหมือนกันถ้าหากว่าได้ทำความดีอะไรๆไว้จนตัวเองก็มองเห็นชัดอยู่จริงๆว่าเป็นความดีจริงก็มีความปีติปราโมทย์มากถึงที่สุดแม้แต่การนอนหลับมาอย่างเต็มตื่นเต็มตามีความสดชื่นสบายใจอย่างนี้ก็ยังสงเคราะห์อยู่ในพวกปีติและปราโมทย์ด้วยเหมือนกันทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นปีติปราโมทย์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติในพระบาลีมีกล่าวถึงปีติปราโมทย์ชนิดนี้อย่างน่าอัศจรรย์อยู่หลายอย่างเช่นกล่าวถึงภิกษุที่กำลังแสดงธรรมสอนผู้อื่นอยู่บนที่นั่งสอนนั่นเองก็ยังมีปีติปราโมทย์ในการที่ตนได้สอนได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นเหตุให้เกิดปีติปราโมทย์และอื่นๆตามลำดับจนกระทั่งบรรลุมรรคผลเพราะเหตุนั้นได้ก็ยังมีปีติปราโมทย์นั้นมีอำนาจอยู่ในตัวมันเองอย่างหนึ่งซึ่งจะให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าปัสสัทธิคือที่เขียนลงไปในกระดานดำถัดลงไปจากปีติปราโมทย์คำว่าปัสสัทธินี้แปลว่าความรำงับตามปกติจิตของคนเราไม่ค่อยจะรำงับเพราะว่าจิตตกเป็นทาสของความคิดความนึกของอารมณ์ของเวทนาของอะไรต่างๆอยู่ตลอดเวลาเป็นความฟุ้งอยู่ภายในไม่เป็นความรำงับหากแต่ถ้าว่าเกิดปีติปราโมทย์ตามทางธรรมมาครอบงำมีอำนาจแรงกล้าพอสมควรแล้วความรำงับนั้นจะต้องมีคือมีปัสสัทธิเกิดขึ้นปัสสัทธินี้จะมีมากน้อยตามอำนาจของปีติปราโมทย์ที่มีมากหรือน้อยเป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรมมากเพียงไรประกอบด้วยปัญญาหรือไม่ประกอบด้วยปัญญามากเพียงไรด้วยเมื่อมีความระงับดังนี้แล้วก็ย่อมจะเกิดอาการที่เรียกว่าสมาธิคือใจอยู่ในสภาพที่เป็นกัมมนิโยอย่างที่ได้อธิบายมาแล้วแต่ต้นขึ้นมาตามธรรมชาติอีกเหมือนกันสำหรับคำว่ากัมมนิโยอาตมารู้สึกว่าตรงกับค
ำที่เราชอบพูดกันในปัจจุบันนี้คำหนึ่งคือคำว่า active มากที่สุดหมายถึงเร็วคล่องสะดวกเบาสบายพร้อมที่จะไหวไปตามความต้องการลักษณะที่เรียกว่า active นี้ตรงกับความหมายของคำว่ากัมมนิโยอยู่มากที่สุดเมื่อจิตรำงับลงในลักษณะที่เรียกว่าปัสสัทธิแล้วจะมีลักษณะอันแท้จริงของสมาธิคือลักษณะแห่งกัมมนียภาพหรือภาวะที่เหมาะสมแก่การที่จะประกอบการงานในทางจิตสมาธิที่แท้จริงในการปฏิบัติธรรมเพื่อตัดกิเลสจึงไม่ใช่ไปทำจิตให้เงียบเป็นก้อนหินเงียบอย่างหลับหูหลับตาตัวแข็งทื่ออะไรทำนองนั่นก็หาไม่ที่แท้จะยังมีลักษณะต่างๆปกติอยู่แต่ว่ามีจิตสงบเป็นพิเศษเหมาะสมที่จะรู้กำลังมีความผ่องใสที่สุดเยือกเย็นที่สุดสงบระงับที่สุดเรียกว่ากัมมนิโยคือพร้อมที่จะรู้นี่คือลักษณะแห่งสมาธิที่เราต้องการไม่ใช่อยู่ในฌานสมาบัติแข็งทื่อเหมือนตุ๊กตาหินหรืออะไรทำนองนั้นการอยู่ในฌานสมาบัติในทำนองนั้นจะพิจารณาอะไรไม่ได้เลยจิตที่ติดอยู่ในความสุขอันเกิดจากฌานก็พิจารณาธรรมะไม่ได้มีแต่จะตกลงไปสู่ฌานเสียตลอดไปไม่สามารถยกขึ้นมาใช้ในการพิจารณาจัดว่าเป็นอุปสรรคของการพิจารณาโดยตรงทีเดียวผู้จะพิจารณาธรรมะได้จะต้องออกจากฌานแล้วจึงพิจารณาโดยใช้อำนาจการที่จิตมีสมาธิขนาดที่เป็นฌานมาแล้วนั่นเองเป็นเครื่องมือหรือเป็นกำลังสำหรับจะพิจารณาในที่นี้เราไม่ต้องเข้าฌานไม่ต้องการฌานหากแต่ว่าต้องการจิตที่เป็นสมาธิหรือมีคุณสมบัติเป็นกัมมนิโยครบถ้วนพร้อมที่จะรู้แจ้งจนเกิดสิ่งที่เรียกว่ายถาภูตญาณทัสสนะคือความรู้ความเห็นตามที่เป็นจริงต่อโลกทั้งหมดหรือต่อปัญหาต่างๆที่เราต้องการรู้ที่เราสะสมไว้ในคลังแห่งความสงสัยของเราโดยอาการตามธรรมชาติทำนองเดียวกันกับที่มีผู้รู้แจ้งตรงที่นั่งฟังตรงพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้แสดงธรรมหรือนำไปคิดพิจารณาในที่เหมาะสมจนรู้ทั้งหมดนี้ไม่มีพิธีรีตองหรือปาฏิหาริย์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือหรือหลงไหลต่างๆแต่อย่างใดแต่ทั้งนี้มิได้หมายความว่าจะเป็นการเกิดญาณทัศนะรวดเร็วถึงที่สุดเป็นพระอรหันต์ไปทันทีแต่อย่างเดียวก็หามิได้ในบางกรณีอาจจะเกิดยถาภูตญาณทัศนะขั้นต้นๆก็ได้แล้วแต่กำลังของสมาธิอีกเหมือนกันยิ่งกว่านั้นในกรณีพิเศษบางกรณีอาจจะไม่เกิดเป็นยถาภูตญาณทัศนะคือไม่ตรงตามที่เป็นจริงก็ได้เพราะว่าเขาได้ศึกษามาก่อนอย่างผิดหรือว่าได้แวดล้อมอยู่ด้วยทิฏฐิที่ผิดมากเกินไปแต่อย่างไรก็ตามความรู้ความแจ่มแจ้งที่เกิดนั้นจะต้องพิเศษกว่าธรรมดาเช่นว่าใสแจ๋วลึกซึ้งมีเหตุผลมีอะไรยิ่งกว่าธรรมดาหรือมีกำลังแรงเท่ากับที่เป็นยถาภูตญาณทัสนะเสมอที่นี้ถ้าหากว่าความรู้นั้นเป็นไปถูกต้องตามความเป็นจริงคือเป็นไปตามทางธรรมก็เดินไปข้างหน้าจนกระทั่งเป็นยถาภูตญาณทัสนะคือความรู้ความเห็นในสังขารทั้งปวงถูกต้องตามที่เป็นจริงถ้าเกิดขึ้น เพียงน้อยๆก็ทำให้เป็นพระอริยบุคคลขั้นต้นๆได้ท
ถ้าน้อยลงไปอีกก็เป็นเพียงกัลยาณบุตรชนคือคนธรรมดาที่เป็นชั้นดีได้ถ้าหากว่ามีสิ่งแวดล้อมเหมาะสมและบารมีต่างๆได้เคยสร้างสมมาเต็มที่ก็เป็นพระอรหันต์เลยก็ได้ทั้งนี้ย่อมแล้วแต่เหตุการณ์แต่ถึงอย่างไรก็ตามในขณะที่จิตเป็นสมาธิตามธรรมชาตินี้สิ่งที่เรียกว่าญาณทัศนะจะต้องเกิดขึ้นและจะต้องตรงตามที่เป็นจริงไม่มากก็น้อยเพราะเหตุว่าบรรดาพุทธบริษัทเราย่อมเคยได้ยินได้ฟังได้เคยคิดเคยนึกเคยศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้เคยมองดูโลกดูขันธ์ดูสังขารด้วยความอยากจะเข้าใจตามที่เป็นจริงมาแล้วเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นความรู้ที่เกิดขึ้นในขณะที่จิตเป็นสมาธินั้นจึงไม่มีทางเสียหายเลยย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์โดยส่วนเดียวสำหรับคำว่าเกิดยถาภูตญาณทัศนะในที่นี้หมายถึงการรู้การเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงอย่างถูกต้องตามที่เป็นจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาดังที่ได้บรรยายแล้วในคราวก่อนๆซึ่งอาตมาได้สรุปใจความไว้แล้วสั้นๆในที่นั้นว่าถ้าเห็นตามที่เป็นจริงก็ต้องเห็นว่าไม่มีอะไรที่น่าเอาไม่มีอะไรที่น่าเป็นดังกล่าวแล้วเพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าใจคำสรุปที่สั้นที่สุดของพระพุทธศาสนาหรือของไตรลักษณ์3ประการนั้นให้ชัดเจนพระบาลีที่เป็นหลักนั้นมีอยู่ว่าสัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะแต่เป็นคำบาลีจำยากเอาแต่คำไทยๆกันแล้วกันคือแปลว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรจะเข้าไปยึดถือเลยคำว่าธรรม หรือสิ่งทั้งปวงไม่ว่าอะไรไม่ควรเข้าไปยึดถือเลยนี่ ก็คือไม่ควรเข้าไปยึดถือว่าเป็นตัวตนหรือเป็นของตนว่าดีว่าชั่วว่ากลางว่าน่าเอาไม่น่าเอาน่ารักหรือน่าชังอย่างนี้เป็นต้นถ้าเข้าไปมีความรู้สึกอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งเป็นไปในทางพอใจก็ตามไม่พอใจก็ตามเรียกว่าเข้าไปยึดถือในสิ่งนั้นแล้วทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าต้องเข้าไปกอบโกยเอามาที่บ้านเป็นของเราทำนองนี้ก็หาไม่ได้แม้ เพียงแต่รู้สึกคิดนึกหรือความระลึกถึงเท่านั้นก็ยังได้ชื่อว่าเป็นการยึดถือในที่นี้ถ้าหากว่าระลึกถึงด้วยความรักความพอใจความไม่พอใจความเป็นห่วงความวิตกกังวลอะไรต่างๆทำนองนั้นคำที่กล่าวว่าไม่น่าเอาไม่น่าเป็นนี่ก็มาจากหลักที่ว่าไม่มีอะไรที่น่ายึดถือนั่นเองถ้าน่ายึดถือก็หมายความว่าน่าเอาน่าเป็นตัวอย่างในเรื่องเอาก็คือการปักใจในทรัพย์สมบัติเงินทองสัตว์สิ่งของอันเป็นที่พอใจต่างๆการเป็นก็คือการถือว่าตนเป็นนั่นเป็นนี่เป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงเป็นสามีภรรยาเป็นพ่อแม่เป็นลูกหลานเป็นคนมั่งมีเป็นคนเข็นใจเป็นคนแพ้คนชนะเป็นคนปกครองเขาหรือถูกเขาปกครองเป็นคนทำคนอื่นหรือถูกคนอื่นทำเป็นคนดีคนชั่วกระทั่งเป็นมนุษย์เป็นสัตว์เป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นอะไรทุกอย่างนี่เรียกว่าความเป็นกระทั่งความเป็นตัวเองหรือความเป็นตัวเราก็ตามถ้าพิจารณาเห็นลึกซึ้งจนถึงว่าแม้ความยึดถือว่าตัวเองเป็นคนนี่ก็ไม่น่าสนุกน่าอึมระอาเพราะเป็นที่ตั้งของความทุกข์ถ้าไม่เกี่ยวข้องกับความยึดถือว่าเป็นคนนี้จะได้ก็จะไม่เป็นความทุกข์เหล่านี้เรียกว่าเห็นความไม่น่าเป็นซึ่งมีใจความสำคัญอยู่ตรงที่ว่า
ไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนก็ต้องมีความทุกข์ตามแบบของความเป็นชนิดนั้นเพราะว่าความเป็นอะไรๆนี่มันต้องทนเป็นทนอยู่ทนดำรงอยู่ต้องมีการต่อสู้เพื่อให้ได้เป็นหรือได้เป็นอยู่อย่างน้อยที่สุดก็คือความต่อสู้ในทางใจในการที่จะยึดถือเอาความเป็นอะไรๆของตนไว้ให้ได้นี่ก็เรียกว่าเป็นการต่อสู้เหมือนกันเมื่อมีตนหรือมีตัวตนของตนแล้วก็จะต้องมีอะไรๆของตนภายนอกตนออกไปอีกคือมีตนอื่นซึ่งเป็นของตนนี้ฉะนั้นจึงมีลูกของตนภรรยาของตนอะไรต่างๆก็ของตนอีกหลายอย่างจนกระทั่งมีหน้าที่แห่งความเป็นสามีภรรยาแห่งความเป็นนายเป็นบ่าวความเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ของตนขึ้นมาทั้งหมดนี้เป็นการชี้เห็นความจริงในข้อที่ว่าความเป็นทุกชนิดต้องมีการต่อสู้เพื่อดำรงเอาความเป็นนั่นไว้เสมอไปไม่มีความเป็นชนิดไหนที่ไม่ต้องอาศัยการดิ้นรนต่อสู้เพื่อดำรงความเป็นนั่นไว้การดิ้นรนต่อสู้นั่นก็คือผลหรือปฏิกิริยาของอุปาทานซึ่งทำการยึดถือสิ่งต่างๆหรือยึดถือความเป็นต่างๆนั่นเองยังมีข้อที่จะเข้าใจไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าไม่ให้เอาไม่ให้เป็นกันแล้วจะอยู่กันได้อย่างไรข้อนี้คงจะเป็นที่สงสัยกันอย่างใหญ่หลวงของผู้ที่ไม่เคยคิดเคยนึกในเรื่องนี้คำว่าเอาคำว่าเป็นในที่นี้หมายถึงการเอาหรือเป็นด้วยความยึดถือในทางใจตามลักษณะอาการดังกล่าวแล้วความยึดถือด้วยกิเลสด้วยตัณหาด้วยอุปาทานว่าน่าเอาน่าเป็นแล้วจิตใจก็ไปเอาเข้าเป็นเข้าจริงๆตามความยึดถือด้วยกิเลสตัณหาอุปาทานเหล่านั้นเมื่อเป็นอย่างนั้นมันก็ต้องหนักที่ใจมันก็ต้องร้อนที่ใจมันก็ต้องถูกทิ่มแทงตบตีเผาลนผูกพันครอบงำที่ใจนับตั้งแต่แรกไปทีเดียวและตลอดเวลาทีเดียวนี่เป็นทุกข์หรือความหนักความทนทรมานตามธรรมชาติของความมีความเป็นด้วยอำนาจอุปาทานเมื่อเรารู้ความจริงข้อนี้แล้วเราก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นด้วยเครื่องมือคือความรู้ข้อนี้ก็สามารถที่จะมีสติสัมปชัญญะคุ้มครองจิตใจของเราเองไม่ให้ตกลงไปเป็นทาสของสิ่งต่างๆหรือของความมีความเป็นด้วยอำนาจอุปาทานแต่ให้มีสติปัญญาอยู่เหนือสิ่งต่างๆเหนือความมีความเป็นเมื่อเรารู้สึกอยู่ว่าโดยที่แท้มันเป็นสิ่งที่ไม่น่าเอาไม่น่าเป็นหากแต่เรายังไม่สามารถถอนตัวออกไปเสียจากความมีความเป็นเรายังต้องมีต้องเป็นตามที่เรายังมีกิเลสอยู่มากน้อยเพียงไรเราจึงระมัดระวังมีสติสัมปชัญญะเข้าไปเอาเข้าไปเป็นในสิ่งที่ไม่น่าเอาไม่น่าเป็นเหล่านั้นในลักษณะที่พอเหมาะพอสมคือเป็นมัชฌิมาปฏิปทาเราก็ไม่เดือดร้อนเหมือนคนที่หลับหูหลับตาเข้าไปเอาไปเป็นอย่างโง่เขลางมงายซึ่งผลสุดท้ายก็ตกหลุมตกบ่อของอวิชชาอุปาทานของตัวเองจนต้องฆ่าตัวเองตายหรืออะไรที่คล้ายๆกันนี่แหละเป็นเครื่องแสดงว่าเราจะอยู่กันอย่างไรโดยไม่มีใจยึดถือในการเอาการเป็นถ้าเราเข้าไปเอาไปเป็นกับสิ่งที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่น่าเอาไม่น่าเป็นอยู่ตามธรรมชาติเหล่านั้นโดยอาศัยวิชาความรู้ของพระพุทธเจ้าคือรู้ว่าที่แท้จริงแล้วไม่น่าเอาไม่น่าเป็นก็เรียกว่าเราเข้าไปเพื่อเอาชนะสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่เข้าไปเพื่อแพ้และตกเป็นทาสของสิ่งเหล่านั้นสมมติตัวอย่างว่าเสือเป็นสัตว์ที่ขายได้แพงหรืองูร้ายเป็นสิ่งที่ขายได้แพง
ในเมื่อเราไม่มีวิธีอื่นจะประกอบอาชีพเราจะเข้าไปจับเสือมาขายจับงูมาขายอย่างนี้มันก็เป็นธรรมดาอยู่เองที่เราจะต้องเข้าไปจับเสือให้ถูกวิธีเราจึงจะได้เสือมาขายและได้เงินมาเลี้ยงชีวิตถ้าทำผิดวิธีเราก็จะต้องตายเพราะเสือนั่นเองโลกหรือสิ่งทั้งปวงโดยเฉพาะคือเบญจขันธ์นี้มีลักษณะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามันจะแผดเผาทิ่มแทงคนผู้เข้าไปยึดถือด้วยตัณหาอุปาทานนับตั้งแต่วาระแรกคือนับตั้งแต่เมื่ออยากได้อยากเป็นกำลังได้กำลังเป็นหรือได้แล้วเป็นแล้วตลอดเวลาแห่งกาลทั้งสามคือทั้งก่อนทำทั้งกำลังทำและทั้งทำเสร็จแล้วถ้าใครเข้าไปยึดถือในสิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่น่าเอาไม่น่าเป็นนั้นอย่างหลับหูหลับตาแล้วก็จะมีความทุกข์อย่างเต็มที่เหมือนอย่างที่เราเห็นบุตุชนคนเขลาตามปกติเป็นกันอยู่แม้ที่สุดแต่สิ่งที่เรียกว่าความดีที่ใครๆบูชากันอยู่ถ้าหากว่าใครเข้าไปเกี่ยวข้องกับความดีในลักษณะที่ผิดทางและยึดถืออะไรมากเกินไปก็จะได้รับความทุกข์จากความดีนั่นเช่นเดียวกันเว้นไว้แต่เราจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับมันในลักษณะที่รู้ว่าตามธรรมชาติของมันเป็นอย่างนั้นและเราจะต้องทำอย่างนี้จึงจะเหมาะสมกันนั่นแหละจึงจะเรียกว่าเป็นผู้ลืมตามีสติปัญญาสามารถเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่มีพิษซ่อนเร้นอยู่อย่างไม่น่าเอาไม่น่าเป็นท่านทั้งหลายอย่าลืมความหมายของคำว่าไม่น่าเอาไม่น่าเป็นที่พร่ำบอกอยู่เสมอว่ามันจะใส่ความทุกข์หรือสาดเทความทุกข์กลับเข้ามาหาบุคคลที่เข้าไปเอาไปเป็นโดยลักษณะที่ไม่รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่น่าเอาไม่น่าเป็นถ้าเรายังจำเป็นต้องเอาต้องเป็นเพราะเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะคือยังละกิเลสไม่ได้แล้วเราต้องเข้าไปเอาไปเป็นด้วยสติสัมปชัญญะที่รู้อยู่เสมอว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่น่าเอาไม่น่าเป็นการกระทำนั้นจะไม่มีผิดจะไม่มากเกินไปจะไม่น้อยเกินไปแต่จะพอเหมาะพอดีและไม่มีความทุกข์มีความเป็นอยู่ผาสุกในการเอาการเป็นนั้นได้อาจจะมีผู้สงสัยต่อไปว่าถ้าไม่มีอะไรที่น่าเอาน่าเป็นแล้วก็จะไม่มีการประกอบการงานอะไรหรือไม่สามารถจะรักษาทรัพย์สมบัติสิ่งของต่างๆตามที่ตนมีอยู่ได้ไม่ใช่หรือข้อนี้จะเป็นปัญหาอยู่ตลอดเวลาที่ยังไม่มีความเข้าใจเพียงพอถ้ามีความเข้าใจเพียงพอแล้วก็จะรู้ว่าเราควรมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเสียก่อนแล้วจึงทำสิ่งต่างๆดีกว่าที่จะต้องทำสิ่งต่างๆด้วยความมากทะเยอทะยานโง่เขลางมงายหลงไหลในสิ่งที่จะทำมีใจความสั้นๆให้ว่าให้เราเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆด้วยสติปัญญาอย่าเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยกิเลสตัณหาเรื่องมีอยู่เท่านี้เองถ้าเราเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆด้วยกิเลสตัณหาไม่ว่าจะทำอะไรหมดมันจะมีผลเกิดขึ้นเป็นคนละอย่างต่างจากที่เราจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับมันด้วยปัญญาพระอรหันต์ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานได้บรรลุมรรคผลขั้นสูงสุดไปแล้วคือไม่มีกิเลสตัณหาอุปาทานเลยแต่ท่านเหล่านั้นก็ยังทำสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์ได้มากกว่าพวกเราเสียอีกขอให้เราคิดดูถ้าเราไม่เข้าใจในเรื่องนี้ก็เป็นเพราะเราไม่เข้าใจของเราเองไม่ใช่เพราะเรื่องของท่านผิดมันเป็นเพราะเราไม่เข้าใจในคำว่าหมดกิเลสตัณหาผู้หมดกิเลสตัณหาอย่างพระพุทธเจ้ากับ
กลับจะทำงานหามรุ่งหามค่ำกว่าพวกเราท่านทั้งหลายนี่เสียอีกลองหาอ่านดูจากพระพุทธประวัติเพื่อให้รู้ว่าวันหนึ่งคืนหนึ่งพระพุทธเจ้าท่านทำอะไรบ้างก็จะพบว่าท่านพักผ่อนเพียง4 ชั่วโมงนอกนั้นท่านทำงานตลอดหมดท่านทำมากกว่าพวกเราซึ่งพักเล่นซะอย่างเดียวก็มากกว่า4 ชั่วโมงนี่ท่านทำไปเพราะอำนาจอะไรในเมื่อกิเลสซึ่งเป็นเหตุให้อยากเอาอยากเป็นสิ่งต่างๆก็หมดเสียแล้วนี่แหละท่านทำไปด้วยอำนาจของปัญญาที่บวกกันอยู่กับเมตตาก่อนแต่ที่ท่านจะเป็นพระอรหันต์หรือเป็นพระพุทธเจ้ากันนั้นท่านได้เคยบ่มตัวเองฝึกฝนตัวเองบังคับตัวเองอบรมตัวเองให้เกิดปัญญาและเมตตาอยู่เสมอมันจึงมีกำลังแรงขึ้นทุกวันทุกเดือนทุกปีจนกระทั่งบรรลุความสิ้นอาสวะกิเลสหมดไปแล้วโดยอำนาจของปัญญาก็จริงแต่กำลังของปัญญานั้นยังคงมีเหลืออยู่หาหมดไปโดยไม่เมตตาก็ยังคงเหลือเป็นกำลังอยู่ฉะนั้นการเคลื่อนไหวต่างๆในตอนหลังของการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าหรือของพระอรหันต์ทั้งหลายก็ตามล้วนแต่เป็นไปด้วยกำลังของเมตตาและปัญญาที่เหลืออยู่มันเหลืออยู่ในฐานะคล้ายๆกับว่าเป็นซากเพราะว่ากิเลสและตัณหาซึ่งวิ่งเต้นเป็นตัวนายโรงนั่นตายไปแล้วเหือดแห้งไปหมดแล้วยังเหลือแต่ร่างกายกับใจหรือเบญจขันธ์ในลักษณะที่บริสุทธิ์ปราศจากกิเลสตัณหาแต่ในความบริสุทธิ์หรือในขันธ์5ที่บริสุทธิ์นั้นมีเมตตาและปัญญาเหลือเป็นซากอยู่ไม่น้อยเลยฉะนั้นจึงวิ่งต่อไปได้ด้วยอำนาจของเมตตาและปัญญาเราอาจจะเปรียบลักษณะเช่นนี้ได้กับรถหรือเรือที่เราหยุดกำลังที่ทำให้มันวิ่งนั่นเสียแล้วแต่มันก็ยังวิ่งไปได้อีกระยะหนึ่งด้วยกำลังของความเร็วที่ยังเหลืออยู่ที่เรียกว่าโมเมนตัมหรืออะไรทำนองนั้นไปได้อีกเท่าไรก็ย่อมแล้วแต่ว่ากำลังที่มันวิ่งมาทีแรกนั้นจะมีมากเท่าไรพระอรหันต์ก็เหมือนกันแม้จะหมดกิเลสตัณหาด้วยอำนาจของปัญญาและเมตตาแล้วแต่โมเมนตัมของปัญญาหรือเมตตาเหลืออยู่มากฉะนั้นท่านจึงทำสิ่งที่ควรทำไปได้ทุกอย่างด้วยอำนาจของเมตตาเป็นใหญ่ด้วยอำนาจของปัญญาเป็นใหญ่ท่านจะไปสอนคนด้วยความลำบากตรากตรำชนิดที่คนอื่นทำไม่ได้ท่านก็ทำได้คนที่หวังจะได้เงินเดือนได้ค่าจ้างหรืออะไรทำนองนี้ก็ยังไม่อาจจะทำงานตรากตรำได้เหมือนอย่างท่านที่ไม่ได้หวังเอาอะไรเลยแต่ทำไปด้วยอำนาจของเมตตาบริสุทธิ์ปัญญาบริสุทธิ์ที่ยังเหลืออยู่แม้สิ่งที่เป็นไปตามความต้องการของร่างกายตามธรรมชาติเช่นท่านจะต้องไปบิณฑบาตหาอาหารฉันเหล่านี้ก็ดีท่านก็ยังคงทำไปได้ด้วยอำนาจของปัญญาที่ยังคงเหลืออยู่เช่นเดียวกันไม่มีกิเลสไม่มีตัณหาว่าจะมีชีวิตอยู่เพื่อเป็นอย่างนั้นเพื่อเอาอย่างนี้แต่ว่าปัญญาความรู้จักผิดชอบชั่วดีที่ยังเหลืออยู่เป็นกำลังที่พอจะส่งร่างกายนี้ออกแสวงหาอาหารมันจะผิดกันอยู่บ้างก็ตรงที่ว่าหาได้ก็ได้ไม่ได้ก็ได้เท่านั้นในกรณีของการเจ็บไข้ได้ป่วยท่านเหล่านั้นก็มีปัญญาเหลืออยู่พอที่จะให้รู้ว่าจะแก้ไขอย่างไรท่านก็ดำเนินการแก้ไขเท่าที่ปัญญามันบอกถ้ามันเป็นเรื่องมากเกินไปก็เป็นธรรมดาที่ว่าจะต้องแตกดับเพราะว่าท่านมีความขนขวายน้อยความยังมีชีวิตอยู่หรือความแตกดับไม่มีความหมายสำหรับท่านหรือมันมีค่าเท่ากัน
แต่ปัญญาเหลืออยู่สำหรับการที่จะรู้การแก้ไขไปตามมีตามได้ตามที่ควรจะทำนับว่าเป็นความถูกต้องที่สุดสำหรับกรณีที่จะไม่มีความทุกข์กันเลยมันไม่ต้องมีตัวมีตนเป็นเจ้าของเรื่องที่ไหนมันมีแต่ปัญญาที่ไปบังคับร่างกายให้เป็นไปตามธรรมชาติเป็นไปตามอำนาจของธรรมชาติเป็นแมคานิกของรูปธรรมนามธรรมล้วนๆไม่ต้องมีสิ่งที่เรียกว่าตัวตนเจืออยู่ในนั้นก็เป็นไปได้ตามอัตโนมัติของธรรมชาติฉะนั้นท่านเหล่านั้นจึงไม่มีการขวนขวายมากถึงกับว่าจะต้องหายาเป็นพิเศษหาเงินมาใช้ในการรักษาเป็นพิเศษแต่ก็ไม่ใช่ว่าท่านจะไม่ขวนขวายเสียเลยท่านปล่อยไปตามที่ความรู้จักผิดชอบชั่วดีของท่านจะเชื้อเชิญให้ทำถ้ามันเป็นเรื่องยุ่งยากมากท่านก็ไม่ขวนขวายท่านอยู่เฉยๆจนหายเองหรืออาจจะนิพพานไปด้วยเหตุนั้นก็ได้นี่เป็นของธรรมดาแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าความหมดกิเลสนั้นจะทำให้ไม่รู้สึกในการที่จะเยียวยารักษาอาพาธนั้นก็หาไม่ฉะนั้นท่านจึงเป็นอยู่ได้ด้วยอำนาจของปัญญาไม่ต้องตายเพราะอดอาหารไม่ต้องตายเพราะเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วไม่มีการรักษาอย่างนี้เป็นต้นแต่อย่างใดเลยนี่เราเห็นได้ว่าเพียงอำนาจของปัญญาบริสุทธิ์เมตตาบริสุทธิ์ที่เหลืออยู่เท่านั้นก็ทำให้พระอรหันต์ทั้งหลายเป็นผู้มีชีวิตหรือยังคงมีชีวิตอยู่ในโลกได้และทำประโยชน์ให้แก่ผู้อื่นอย่างบริสุทธิ์ได้และจะทำได้สูงหรือมากกว่าคนที่ยังมีกิเลสตัณหาเสียอีกคนที่มีกิเลสตัณหาอยากเอาอะไรอยากได้อะไรเป็นของตัวนั่นย่อมทำแต่ที่จะให้ได้แก่ตัวเพราะความเห็นแก่ตัวส่วนท่านเหล่านั้นท่านทำไปด้วยความเมตตาบริสุทธิ์ด้วยปัญญาบริสุทธิ์ไม่มีความเห็นแก่ตัวฉะนั้นมันจึงมากกว่ากันกว้างกว่ากันสูงกว่ากันบริสุทธิ์กว่ากันทำนองนี้เมื่อเราเอาตัวอย่างของพระอรหันต์มาเปรียบเทียบเราก็จะเห็นได้ว่าผู้ที่เห็นเด็ดขาดลงไปแล้วว่าไม่มีอะไรที่น่าเอาน่าเป็นนั่นแหละกลับเป็นผู้ที่ทำอะไรได้ดีกว่าผู้ที่เอาอะไรเป็นอะไรเรื่อยแล้วกลับจะเป็นผู้ปฏิบัติถูกต่อสิ่งต่างๆอย่างแท้จริงอีกด้วยความอยากเอาอยากเป็นนี่เป็นความมืดอย่างยิ่งชนิดหนึ่งที่ว่าเป็นความมืดก็เพราะเป็นความหลงไม่รู้ตามที่เป็นจริงว่าอะไรเป็นอะไรจนกระทั่งไปคว้าเอากงจักรมาเป็นดอกบัวคนเรามีความมืดครอบงำหรือมีความมืดเป็นเครื่องจูงแล้วจะไปอย่างไรกันขอให้ลองคิดดูเพราะฉะนั้นขอให้เราทุกคนปฏิบัติหน้าที่ของตนไม่ว่าจะเป็นหน้าที่อาชีพการงานหรือหน้าที่อะไรๆทุกชนิดด้วยสติปัญญาที่รู้สึกอยู่เสมอว่าไม่มีอะไรที่น่าเอาน่าเป็นหรือน่าหลงไหลยึดถือดังกล่าวแล้วจงกระทำไปให้พอเหมาะพอสมกับที่เรียกว่าสิ่งเหล่านั้นไม่มีความน่าเอาไม่มีความน่าเป็นอยู่ตามธรรมชาติเราจะเข้าไปเกี่ยวข้องให้ถูกวิธีและพอเหมาะในเมื่อเรายังต้องเข้าไปเกี่ยวข้องหรือยังต้องเอาต้องเป็นอยู่ก่อนข้อนี้เป็นการทำให้จิตของเรายังคงสะอาดสว่างสงบแจ่มแจ้งอยู่เสมอแล้วเข้าไปเกี่ยวข้องกับโลกหรือสิ่งทั้งปวงในลักษณะที่มันจะไม่เป็นพิษหรือเป็นโทษเกิดขึ้นมาได้ความไม่น่าเอาไม่น่าเป็นนี้ชาวโลกธรรมดาฟังดูชวนให้หน้าเบื่อหน่ายหรือเป็นที่ตั้งแห่งความเบื่อหน่ายแต่ถ้าใครได้เข้าถึงความหมายอันแท้จริงของมันแล้วกลับจะเป็นที่ตั้งแห่งความกล้าหาญร่าเริงหรือความมีจิตเป็นนายเป็นอิสระต่อสิ่งทั้งปวงถ้าให้เราสามารถเข้าไปหาสิ่งใดๆด้วยความรู้สึกที่ไม่ตกเป็นทาสของมันคือไม่เข้าไปด้วยอำนาจความอยาก
ของกิเลสตัณหาหน้ามืดจนกลายเป็นทาสของมันคนเรากำลังเอาอะไรอยู่ก็ตามกำลังเป็นอะไรอยู่ก็ตามขอให้รู้สึกตัวอยู่เสมอว่าเรากำลังเอาหรือเป็นในสิ่งที่แท้แล้วเอาไม่ได้เป็นไม่ได้เพราะไม่มีอะไรที่เอาได้จริงเป็นได้จริงตามต้องการของเรามันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ตลอดเวลาดังที่ได้กล่าวมาแล้วเราเองเข้ามายึดมันด้วยกิเลสตัณหาด้วยความบ้าบอของเราเองต่างหากฉะนั้นเราจึงทำกับสิ่งเหล่านี้ไม่ถูกไม่ตรงกับที่มันเป็นจริงเพราะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยความไม่รู้ตามที่เป็นจริงนั่นเองจึงเกิดความทุกข์ยุ่งยากขึ้นทุกอย่างทุกประการคนแต่ละคนไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ของตนให้บริสุทธิ์ผุดผ่องได้ก็เพราะมันอยากเอาอะไรอยากเป็นอะไรเกินขอบเขตของความเป็นจริงเพราะอำนาจของกิเลสตัณหาของตนเองเสียเรื่อยจึงไม่สามารถจะดำรงตนให้อยู่ในสภาพที่เป็นความดีความงามความถูกต้องและความยุติธรรมอะไรได้เลยมูลเหตุแท้จริงมันอยู่ที่เราตกเป็นทาสของสิ่งเหล่านี้เสียแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรียกว่ายถาภูตญาณทัสสนะการรู้จักสิ่งทั้งหลายทั้งปวงถูกต้องตามที่เป็นจริงนี้จึงเป็นใจความสำคัญที่สุดของพุทธศาสนาเราเป็นทางให้เราเอาตัวรอดกันได้ทุกประเภทไม่ว่าในเรื่องประโยชน์ทางโลกในโลกนี้เองซึ่งหวังผลเป็นทรัพย์สมบัติชื่อเสียงไมตรีมิตรสหายสังคมสมาคมอะไรก็ตามหรือว่าเพื่อหวังผลประโยชน์ในโลกหน้าเช่นสวรรค์สุคติในโลกหน้าก็ตามหรือว่าเพื่อหวังผลที่พ้นจากโลกขึ้นไปคือเรื่องมรรคผลนิพพานก็ตามทั้งหมดนี้ล้วนจะต้องอาศัยความรู้ความเห็นอันถูกต้องที่เรียกว่ายถาภูตญาณทัสสนะนี้ทั้งนั้นคนเราทุกคนจะต้องเป็นผู้รุ่งเรืองอยู่ด้วยความสว่างไสวแจ่มแจ้งของแสงสว่างคือปัญญานี่เป็นใจความสำคัญของพุทธศาสนาที่ได้กล่าวอยู่บ่อยๆว่าคนเราบริสุทธิ์ด้วยปัญญาไม่ใช่บริสุทธิ์ด้วยอย่างอื่นทางรอดของเราอยู่ตรงที่มีปัญญาเห็นแจ่มแจ้งในสิ่งทั้งปวงว่าไม่มีอะไรที่น่ายึดถือคือน่าเอาน่าเป็นด้วยการมอบกายถวายชีวิตเลยอะไรที่มีอยู่แล้วที่เป็นอยู่แล้วก็ขอให้เป็นเพียงสมมติดังที่ได้บรรยายแล้วแต่วันก่อนว่าสมมติคืออะไรบัญญัติคืออะไรการสมมติว่าเราเป็นนั่นเป็นนี่กันก็เพื่อจะให้เรารู้จักชื่อรู้จักเสียงกันรู้จักแบ่งหน้าที่การงานกันเพื่อความสะดวกในทางสังคมเราอย่าไปหลงยึดถือตัวเราว่าเป็นนั่นเป็นนี่ไปตามที่เขาสมมติเลยมันจะมีลักษณะเหมือนกับการถูกมอมดังสัตว์เล็กๆเช่นจิ้งหรีดเป็นต้นเมื่อถูกมอมถูกทำให้มึนให้งงแล้วมันก็ยังกัดกันเองได้จนตายคนเรานี่แหละถ้าถูกมอมถูกล่อลวงต่างๆก็จะมึนเมาจนทำสิ่งที่ตามปกติแล้วมนุษย์เราทำไม่ได้เช่นฆ่ากันตายเป็นต้นฉะนั้นเราอย่าไปหลงสมมติแต่พึงรู้สึกตัวว่านั่นเป็นเรื่องของการสมมติซึ่งเป็นของที่ต้องมีในสังคมเราจะต้องรู้สึกโดยแท้จริงว่ากายกับใจนี้คืออะไรธรรมชาติที่แท้จริงของมันเป็นอย่างไรโดยเฉพาะก็คือเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเองส่วนเราจะต้องดำรงตนอยู่ในลักษณะที่เป็นอิสระอยู่เสมอสำหรับสิ่งของที่เรามีเช่นทรัพย์สมบัติหรืออะไรต่างๆที่เรามีที่เป็นของจำเป็นต้องมีนี่ก็ขอให้เห็นชัดลงไปว่าเป็นการสมมติอีกเหมือนกันสิ่งที่เรียกว่ามีนั่นเป็นของสมมติจงปล่อยไว้ตามขนบธรรมเนียมประเพณีที่มีอยู่ว่านี่เป็นของคนนี้นี่บ้านของคนนี้นี่นาของคนโน้นดังนี้เป็นต้นตลอดถึงกฎหมายก็คุ้มครองกรรมสิทธิ์ในความมีนั่นๆไว้ให้เราได้
ทั้งที่จิตใจของเราไม่ต้องยึดถือว่าเป็นของเราเพราะฉะนั้นเราก็ควรมีอะไรเพียงเพื่อความสะดวกสบายไม่ใช่มีมาเพื่อเป็นเครื่องกดทับหรือเป็นนายอยู่เหนือใจเราเมื่อเรามีความรู้แจ้งอย่างนี้สิ่งต่างๆก็จะลงไปอยู่เป็นบ่าวเป็นทาสเราและเราก็อยู่เหนือมันถ้าเรารู้สึกกลับตรงกันข้ามไปในทางที่จะมีตัณหาอุปาทานจนมีอะไรเป็นอะไรด้วยจิตใจที่ยึดถือเหนียวแน่นแล้วมันจะขึ้นอยู่เหนือศีรษะเราแล้วเราก็จะกลับลงไปเป็นบ่าวเป็นทาสมันกลับกันอยู่เป็นคนละอย่างนี้จึงเป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวังให้เป็นไปในลักษณะที่เรายังคงเป็นอิสระอยู่เหนือโลกเหนือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงจึงจะได้นี่ฉะนั้นแล้วเราเองจะต้องตกอยู่ในสถานะที่น่าสงสารที่สุดในบรรดาสิ่งที่น่าสงสารไม่มีอะไรที่น่าจะสงสารยิ่งไปกว่านี้อีกแล้วเราควรจะสมเพชตัวเองล่วงหน้ากันไว้บ้างตามสมควรเมื่อมียถาภูตญาณทัศนะเห็นจริงว่าไม่มีอะไรที่น่าเอาน่าเป็นอย่างนี้แล้วสิ่งที่เรียกว่านิพพิทาคือความเบื่อหน่ายนั่นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นติดตามมาตามส่วนสัตว์ของการเห็นคำว่านิพพิทานี่แปลว่าความเบื่อหน่ายคำนี้ตรงกันข้ามจากคำว่าอัศสาทะซึ่งแปลว่าความอร่อยที่อาจจะหาได้ในสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในโลกียวิสัยส่วนนิพพิทาแปลว่าความเบื่อหน่ายในสิ่งที่ตนเคยอร่อยมาแล้วนั่นเมื่อก่อนตนมีการเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งทั้งหลายทั้งปวงด้วยกิเลสและบริโภคสิ่งเหล่านั้นโดยอำนาจของกิเลสจึงมีสิ่งที่เรียกว่าอัศสาทะอยู่อย่างเต็มที่ขั้นมียถาภูตญาณทัศนะเกิดขึ้นก็เห็นว่าตัวผู้บริโภคนั้นก็ว่างเปล่าจากตัวตนสิ่งที่ถูกบริโภคนั้นก็ว่างเปล่าจากตัวตนล้วนจะเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาร้ายความหมายแห่งตัวตนด้วยกันทั้งสองฝ่ายแต่ละฝ่ายล้วนแต่ไม่น่าเอาไม่น่าเป็นดังนี้แล้วสิ่งที่เรียกว่านิพพิทาคือความหน่ายก็เกิดขึ้นนี่หมายความว่ามีการคลอนแคลนสั่นสะเทือนเกิดขึ้นแล้วในการหลงเข้าไปยึดถือหรือเปรียบเหมือนเมื่อเราต้องตกเป็นทาสเขามานานจนมีความรู้สึกตัวเกิดขึ้นก็มีความเคลื่อนไหวไปในทางที่จะเปลื้องตนออกมาเสียจากความเป็นทาสนี่เป็นลักษณะของนิพพิทาคือเกลียดความเป็นทาสขึ้นมาแล้วสิ่งที่เรียกว่านิพพิทาจึงได้แก่ความเกลียดหรือความหน่ายต่อความที่ตนโง่หลงเข้าไปยึดถือเอาสิ่งต่างๆโดยเข้าใจว่าน่าเอาน่าเป็นครั้นมีสิ่งที่เรียกว่านิพพิทาความเบื่อหน่ายแล้วโดยอัตโนมัติตามธรรมชาตินั่นเองย่อมจะมีสิ่งที่เรียกว่าวิราคะวิราคะแปลว่าความจางออกหรือคลายออกเหมือนกับเชือกที่ผูกมัดไว้แน่นถูกแก้ออกหรือเหมือนกับสีย้อมผ้าติดแน่นแล้วแช่น้ำยาบางอย่างให้มันละลายออกหลุดออกความยึดถือที่คลายออกหรือจางออกจากโลกหรือจากสิ่งทั้งปวงที่เคยยึดถือนี่ท่านเรียกว่าวิราคะระยะนี้ถือว่าเป็นระยะที่สำคัญที่สุดแม้จะไม่ใช่ระยะถึงที่สุดแต่ก็เป็นระยะที่สำคัญที่สุดของการหลุดพ้นเพราะว่าเมื่อมีการคลายออกจางออกดังนี้แล้วไม่ต้องสงสัยเลยสิ่งที่เรียกว่าความหลุดออกได้หรือวิมุตตินั้นจักต้องมีโดยแน่นอนเมื่อมีความหลุดหรือหลุดออกมาได้จากความเป็นธาตุไม่ต้องเป็นธาตุของโลกอีกต่อไปก็จะมีอาการที่เรียกว่าวิสุทธิคือบริสุทธิ์ในที่นี้หมายความว่าไม่เศร้าหมองก่อนนี้เศร้าหมองโดยทุกวิถีทาง
เพราะการเข้าไปจมเป็นทาสของโลกอยู่จะเป็นการเศร้าหมองที่กายที่วาจาที่ใจหรือจะมองดูกันในแง่ไหนๆก็ล้วนแต่เป็นเรื่องเศร้าหมองต่อเมื่อหลุดออกมาจากความเป็นทาสในรสอร่อยของโลกแล้วจึงจะอยู่ในลักษณะที่บริสุทธิ์คือไม่เศร้าหมองเมื่อมีความบริสุทธิ์แท้จริงอย่างนี้แล้วก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าสันติคือความสงบอันแท้จริงสืบไปเป็นความสงบเย็นจากความวุ่นวายจากความรบกวนหรือจากการต่อสู้ดิ้นรนทนทรมานต่างๆเมื่อปราศจากอาการเบียดเบียนวุ่นวายเหล่านี้แล้วท่านสรุปเรียกความเป็นอย่างนี้ว่าสันติคือความสงบระงับดับเย็นของสังขารทั้งปวงแทบจะเรียกได้ว่าเป็นขั้นสุดหรือขั้นเดียวกับนิพพานได้แท้จริงสันติกับนิพพานนั้นเกือบจะไม่ต้องแยกกันที่แยกกันก็เพื่อจะให้เห็นว่าเมื่อสงบแล้วก็นิพพานคำว่านิพพานให้ถือตามความหมายตามตัวหนังสือคำว่านิพพานแปลว่าไม่มีเครื่องทิ่มแทงคำว่านิแปลว่าไม่มีคำว่าวานะหรือภานะในที่นี้แปลว่าเครื่องทิ่มแทงอย่างนี้ก็มีอีกอย่างหนึ่งวานะแปลว่าไปนิแปลว่าไม่มีการไปก็คือดับสนิทไม่มีเหลือฉะนั้นคำว่านิพพานจึงได้ความหมายใหญ่ๆเป็นสองประการคือดับไม่มีเชื่อเหลือสำหรับจะเกิดมาเป็นทุกข์อีกต่อไปนี่อย่างหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งก็คือปราศจากความทิ่มแทงปราศจากความเผาลนปราศจากความผูกพันร้อยรัดต่างๆทุกอย่างทุกประการนี่เป็นลักษณะของพระนิพพานรวมความแล้วก็แสดงถึงภาวะที่ปราศจากความทุกข์โดยสิ้นเชิงคำว่านิพพานมีความหมายส่วนใหญ่อย่างนี้แต่ขอให้เข้าใจว่าคำว่านิพพานนี้ยังมีความหมายที่มุ่งใช้ต่างๆกันอีกหลายอย่างในเมื่อเพ่งเล็งให้กว้างออกไปเช่นหมายถึงการดับของความทุกข์ก็มีหมายถึงการดับของกิเลสสิ้นเชิงก็มีหมายถึงธรรมะธรรมเป็นหมายถึงธรรมะหรือเครื่องมือหรือเขตแดนหรือสภาพอันใดอันหนึ่งที่เป็นเครื่องดับทุกข์ดับกิเลสดับสังขารทั้งปวงได้สิ้นเชิงก็มีมันมีหลายความหมายเช่นนี้คำว่านิพพานนี้เรายืมเขามาใช้นักศาสนาในสมัยพระพุทธเจ้าก็ได้ยืมเอาคำว่านิพพานที่มีอยู่ก่อนมาใช้เรื่อยๆกันมาเข้าใจว่าครั้งแรกทีเดียวได้ยืมคำกลางบ้านมาใช้ถ้าเป็นคำใช้กลางบ้านคำว่านิพพานแปลว่าดับเย็นหมายถึงของที่ร้อนดับเย็นลงไปเป็นแง่คิดของความดับทุกข์โดยตรงแม้จะมีคำว่านิพพานใช้กันอยู่ในลัทธิศาสนาหลายลัทธิก็ตามความหมายไม่เหมือนกันเลยเช่นลัทธิหนึ่งถือความสงบเย็นในขณะได้ฌานได้สมาบัติเป็นนิพพานไปก็มีบางลัทธิยังมากไปกว่านั้นอีกคือถึงกับถือเอาความสยบมัวเมาอยู่ในกามารมณ์กันอย่างเพียบพร้อมว่าเป็นนิพพานมาแล้วก็มีพระพุทธเจ้าท่านทรงปฏิเสธนิพพานในความหมายเช่นนั้นท่านทรงระบุความหมายของนิพพานในลักษณะที่เป็นภาวะอันปราศจากความทิ่มแทงร้อยรัดแผดเผาของกิเลสและความทุกข์เพราะการได้เห็นโลกเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามที่เป็นจริงจนดับกิเลสตัณหาและอุปาทานในสิ่งเหล่านั้นจะได้ดังนี้เพราะฉะนั้น เราจึงควรจะมองเห็นคุณค่าอันยิ่งใหญ่ของการเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงถูกต้องตามที่เป็นจริงที่เรียกว่ายถาภูตญาณทัศนะกันให้ถูกต้องควรพยายามทำให้เกิดมีขึ้นทางใดทางหนึ่งในสองทาง
คือทางที่จะเป็นไปเองตามธรรมชาติโดยการประคับประคองให้ดีในการทำจิตให้มีปีติปราโมทย์เป็นการเป็นอยู่ชอบเป็นอยู่บริสุทธิ์ทุกลมหายใจเข้าออกอยู่ทั้งกลางวันกลางคืนอยู่เสมอจนกระทั่งเกิดคุณธรรมต่างๆตามลำดับที่กล่าวมาแล้วนี่ได้เองตามธรรมชาตินี้ก็วิธีหนึ่งส่วนอีกวิธีหนึ่งนั้นเป็นการเร่งรัดเอาด้วยกำลังบังคับคือไปศึกษาและปฏิบัติตามวิธีเทคนิคโดยเฉพาะในการทำสมาธิหรือการเจริญวิปัสสนาเมื่อมีอุปนิสัยและอินทรีย์ต่างๆเหมาะสมในตนก็สามารถทำให้ก้าวหน้าไปได้โดยเร็วในเมื่อถูกวิธีและถูกสิ่งแวดล้อมอื่นๆแต่อย่างไรก็ดีโอกาสที่เปิดโล่งไว้สำหรับทุกคนมีอยู่ตรงที่ว่าอย่างน้อยก็อาจจะทำตามวิธีธรรมชาติตามวิธีที่เป็นไปเองตามธรรมชาติโดยอัตโนมัติของธรรมชาติดังที่ได้กล่าวแล้วโดยละเอียดในวันนี้จงอย่าละเว้นจงอย่าได้คิดว่าต่อแก่ๆเท่าจึงค่อยเข้าวัดและไปทำหรือต้องลาราชการไปบวช3 เดือน 4 เดือนก่อนจึงค่อยทำเราต้องพยายามทำทุกโอกาสทุกลมหายใจเข้าออกเรามัดระวังให้การเป็นอยู่ประจำวันของเราบริสุทธิ์ผุดพองเกิดปีติปราโมทย์เกิดปัสสัทธิสมาธิยถาภูตญาณทัสสนะนิพพิทาวิราคะวิมุตติวิสุทธิสันตินิพพานอย่างชิมลองน้อยๆเรื่อยไปตามธรรมชาติทุกวันทุกเดือนทุกปีก็จะใกล้ชิดพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงได้ตั้งแต่บัดนี้ไปสรุปความว่าสมาธิและวิปัสสนาตามธรรมชาติที่ทำให้บุคคลบรรลุมรรคผลกันได้ในที่เฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคตรงที่นั่งฟังนั่นเองและเป็นวิธีที่เหมาะสำหรับบุคคลทุกคนนั้นมันตั้งอาศัยอยู่บนรากฐานแห่งการพิจารณาความจริงในข้อที่ว่าไม่มีอะไรที่น่าเอาน่าเป็นอยู่เป็นประจำวันทุกวันผู้หวังจะได้ผลอันนี้จะต้องพยายามทำตนให้เป็นคนสะอาดมีอะไรเป็นที่พอใจตัวจนถึงกับยกมือไหว้ตัวเองได้มีปีติปราโมทย์ตามทางธรรมอยู่เสมอไม่ว่าในเวลาปฏิบัติงานในหน้าที่หรือเวลาพักผ่อนปีติปราโมทย์นั่นเองทำให้เกิดความแจ่มใสสดชื่นมีใจสงบระงับเป็นปัสสัทธิอันเป็นเหตุให้มีสมาธิตามธรรมชาติอยู่อย่างอัตโนมัติเห็นอยู่ซึ่งความจริงในข้อที่ว่าไม่มีอะไรที่น่าเอาน่าเป็นอยู่เสมอขณะใดเป็นไปแรงกล้าจิตก็นายคลายกำหนัดจากสิ่งที่เคยยึดถือหลุดออกมาจากสิ่งที่เคยยึดถือแม้แต่การยึดถือว่าตัวตนหรือของตนไม่มีความหลงอยากในสิ่งใดด้วยกิเลสตัณหาอีกต่อไปความทุกข์ไม่มีที่ตั้งอาศัยก็สิ้นสุดลงผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้ถึงที่สุดแห่งการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ไม่มีอะไรที่จะต้องทำเพื่อให้ตนลดพ้นทุกข์อีกต่อไปนับว่าเป็นของขวัญชั้นเลิศที่ธรรมชาติมีไว้สำหรับคนทุกคนโดยแท้จริงอาตมาขอยุติการบรรยายในวันนี้เพราะหมดเวลาเพียงเท่านี้